ดูด่ะ อันนี้อะไรนะครับนี่มากันครับนี่วันนี้จะมาตีปลาช่อนนะครับสมัครพรรคพวกมากันแจ็ค นี่ครับ ตีปลาช่อนใช่ไหมฮะนี่อาตรง เรือค่ายใหม่ของ แจ็คบางลา เหยื่อเทสครับช่วงนี้เป็นเหยื่อเทสอยู่เป็นกำลังเทสกันอยู่ครับว่าจะออกตลาดในรูปแบบไหน แต่สภาพหมายนะครับ ติดทะเลนะครับ เราติดทะเล นี่ติดทะเลนะครับเนี่ยติดทะเลครับทะเล จะมาตีปลาช่อนนะครับติดทะเล เดี๋ยวก็ลองดูว่ามันยังไงฮะ ช่อนทะเลครับ โอ้มีสมาชิกเพียบเลยวันนี้ครับผม เยอะมากคนเยอะมากครับ ทางแฉะหน่อยนะครับโอ้มันต้องมีนะตรงนี้นาโอทีเรียกไว้ให้แล้วเดี๋ยวผมเอาเองอยู่ในบ่อนี่โดเล็กๆได้ตัวแล้วครับผมนี่ฮะช่อนกีบปากก่อนนะครับปลารอดแห้วครับปลารอดแห้วปุ๊บ yes โอเคครับไซส์สวยครับกบขุนศึกนะครับของนาทีตัวนี้แกก็ให้มาต้องเทสดูนะครับไม่รู้ให้มาเทสเป็นรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้บางทีไม่มีใช้ก็ซื้อเองครับขุนศึกทีลายไทยน้ำหนักดีตีไกลตีกิ่งครับครับโอเคไซส์ก็โอเคครับวันนี้เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งนิดหนึ่งครับผมอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับขึ้นยากก่อนครับตัวที่สองครับนี่ครับขุนศึกเห็นไหมครับขุนศึกอมส่งมิตรนะครับตัวนี้อีกเทคนิคหนึ่งก็คือตีเลาะข้างตลิ่งมาก่อนนะครับชายหญ้าถ้ามีตัวก็มันจะพุ่งมากัดเหยื่อครับด้านในกัดแล้วครับส่งนิดนึงครับ
ติดหลุดหรือเปล่าครับอ๋อเรียบร้อยครับ หลุดปลาก็หลุดหลุดไปแล้วครับ